วันนี้ผมจะขึ้นไปดูพื้นที่ของพี่ไมค์ครับในที่สุดพวกเราก็พิชิต4 กิโลเส้นทางบ้านกล้วยแล้วก็บ้านป่ายางได้ครับวันนี้ผมมีความสุขที่สุดเพราะว่าการเดินทางบนผิวน้ำซึ่งสวนขึ้นไปนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆโดยเฉพาะยิ่งแล้วอาสาคายักของเรานั้นก็บางท่านก็ไม่เคยได้รับการฝึกแบบการพายระยะไกลมาก่อนเรื่องราวแบบนี้นั้นมันไม่ได้อยู่ที่พละกำลังผมได้เล่าให้หลายๆคนฟังว่ามันอยู่ที่ศรัทธามันอยู่ที่กำลังใจแล้ววันนี้มันได้พิสูจน์อย่างหนึ่งว่ากำลังใจอย่างหนึ่งของพวกเขานั้นก็มาจากการที่ได้เดินทางเข้าไปและนำเอาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พี่เพื่อนพ้องน้องพี่หรือผู้มีศรัทธาได้บริจาคแล้วเราก็พยายามที่จะจัดที่พอให้ตรงกันกับความต้องการของพี่น้องทางด้านนี้เอาใส่รถทยอยขนมาลงเรือแล้วก็พายมุ่งหน้าสวนน้ำขึ้นไปยังบ้านจนในที่สุดการทำแบบนี้นั้นบางคนอาจจะมองว่าเรานั้นบ้าเราไม่ได้อะไรแต่สิ่งหนึ่งซึ่งหลายๆคนนั้นไม่รู้ความลับของการทำอย่างนี้นั่นก็คือความสุขแล้วความสุขนั้นสิ่งที่สุดยอดที่สุดของความสุขนั้นมันไม่ได้เพื่อตัวเองสุดยอดแห่งชีวิตต้องมี
ชีวิตเพื่อผู้อื่น